เพื่อนๆกำลังรอรีวิวเมาส์ตัวนี้อยู่ใช่ไหมครับเมาส์ตัวนี้ครับเมาส์ตัวล่าสุดจากแบรนด์ ATK ครับเป็นเมาส์ทรงมือขวาถ้าใครกำลังใช้เมาส์ทรงมือขวาอยู่อยากจะให้ดูคลิปนี้ก่อนครับแล้วก็ที่สำคัญครับเมาส์ตัวนี้จะมีขายเป็นศูนย์ไทยแล้วด้วยครับขอเชิญพบกับรีวิว ATK Basin Sky Z1 Ultra ครับสวัสดีครับพี่ดีชาแนลนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมตั้งตารอครับเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่ชอบแบรนด์ ATK เหมือนกันเขาทำเมาส์ที่มีสเปคโหดๆแล้วก็มีราคาที่เอื้อมถึงได้ง่ายนะครับที่สำคัญคุณภาพอะไรต่างๆดีมากถือว่าเป็นแบรนด์จีนหนึ่งแบรนด์ที่น่าจับตามองมากๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับตัวล่าสุดของเขาครับ Z1 Ultra ครับซึ่งเขาจะมีเวอร์ชัน Pro Max แล้วก็เวอร์ชัน Ultra นะตัวนี้ครับเขาเป็นเมาส์ทรงเออร์โกนอมิกก็คือเมาส์ทรงมือขวานะครับซึ่งเอาจริงๆนะผมขอสรุปสั้นๆเลยแล้วกันนะครับเจ้า Z1 ตัวเนี้ยมันก็เหมือนเจ้า X1 เหมือนเจ้า F1 ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วอ่ะแต่เป็นทรงเออร์โกนอมิกชิ้นส่วนข้างในอ่ะเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับเซนเซอร์เหมือนกันสวิตช์เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดต่างกันเรื่องของรูปทรงครับซึ่งคลิปนี้ครับผมจะเล่าให้ฟังว่าเจ้า Z1 ตัวเนี้ยมันมีรูปทรงเหมือนเมาส์ตัวไหนในตลาดบ้างครับก่อนอื่นครับมาดูของในกล่องกันก่อนครับสำหรับตัวกล่องครับครั้งนี้มาในโทนขาวนะครับเปิดออกมาก็จะเจอกับตัวเมาส์ครับนี่ครับเพื่อนๆสีมีอยู่3สีครับขาวดำแล้วก็สีส้มตัวนี้ครับสีส้มตัวนี้เหมือนเลมซูทอเลยเนาะแล้วก็มีตัวรับรองรับพิเศษที่ 8,000 ครับอันนี้เขาแถมมาในกล่องเลยนะครับสังเกตไหมเพื่อนๆจะมีความคล้ายกับเพื่อนร่วมแบรนด์ของเขานะครับก็คือตัวนี้จะเป็น F1 จะมีของแถมคล้ายๆกันเลยการวางก็คล้ายๆกันประมาณนี้ก็นั่นแหละครับเป็นซีรีส์เดียวกันครับซีรีส์ Basin Sky ครับสายเคเบิล1เส้นครับหัวเป็น E2C ครับฟีดเมาส์อีก1ชุดครับพร้อมกับกริปเทปครับสีเข้ากับตัวเมาส์ครับผมไม่ค่อยเจอกริปเทปสีส้มนะเดี๋ยวผมขอจับนิดนึงว่ามันมีฟีลลิ่งยังไงเหมือนกริปเทปทั่วไปครับแต่ตัวนี้รู้สึกมีความเหนียวเหมือนกันนะมีความหนึบๆอยู่แปลกดีครับนานๆทีเราจะเห็นกริปเทปสีส้มเข้ากับตัวเมาส์เลยสำหรับน้ำหนักครับเมาส์ตัวนี้จัดอยู่ในหมวดเมาส์น้ำหนักเบานะครับคือตัวมันก็ไม่ได้เล็กนะเป็นเมาส์ที่ก็ค่อนข้างมีรูปทรงใหญ่พอสมควรนะครับน้ำหนักเขารีดได้อยู่ที่57 กรัมก็ถือว่าค่อนข้างเบาพอสมควรนะผมขอเปรียบเทียบกับซอส X แล้วกันตัวนี้ครับซอส X นะครับเป็นเมาส์แมกนีเซียมมีรูน้ำหนักเบาโคตรๆนะครับตัวนี้หนักอยู่ที่48 กรัมต่างกันประมาณ9 กรัม2ตัวนี้ต่างกัน9 กรัมครับก็นั่นแหละตัวนี้เป็นแมกนีเซียมแล้วก็มีเจาะรูด้วยนะครับต่างกันประมาณ9 กรัมก็รู้สึกถึงความแตกต่างเหมือนกันนะถ้าใครชอบเมาส์เบาๆเมาส์ซอส X ก็น่าจะตอบโจทย์มากกว่าแต่ถ้าใครที่ไม่ชอบเมาส์เบาเกินไปเจ้า Z1 ก็ตอบโจทย์มากกว่าครับอย่างที่บอกครับรูปทรงเป็นเมาส์รูปทรงมือขวานะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันจะเป็นเมาส์ทรงมือขวาที่ไม่เล็กเป็นเมาส์ทรงมือขวาที่มีขนาดใหญ่พอสมควรแล้วก็มีความอ้วนมีความโค้งมนเพื่อนๆลองดูด้านหลังจะสังเกตเลยนะครับว่ามันจะมีความอวบๆหน่อยนะครับลองดูพื้นด้านล่างจะสังเกตเลยว่ามันไม่ใช่เมาส์ที่เล็กนะครับพื้นด้านล่างจะมีความกว้างพอสมควรความยาวเนี่ยเขาอยู่ที่ประมาณ122ก็ถือว่าไม่ใช่เมาส์ที่เล็กนะถือว่าไม่ใช่เมาส์ที่เล็กนะครับถือว่าเป็นไซส์กลางๆผมขอเรียกว่ามันเป็นไซส์กลางๆแล้วกันไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่ครับอยู่ในเกณฑ์กลางๆผมขอพูดถึงการจับนิดนึงนะครับคือทรงเออร์โกนอมิกทรงมือขวาเนี่ยมันก็สำหรับคนมือขวาใช่ไหมแล้วก็ผมคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับการจับแบบปาล์มกริปแล้วก็คลอกริปนะครับฟิงเกอร์ทิปถามว่าจับได้ไหมก็จับได้นะครับแต่ผมรู้สึกว่าอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ปาล์มกริปนะครับคนที่มือขนาดใหญ่อย่างผมการจับแบบปาล์มกริปก็ค่อนข้างเต็มไม้เต็มมือพอสมควรการจับแบบปาล์มกริปผมไม่มีปัญหานะแล้วก็รู้สึกถนัดด้วยซ้ำนะครับเพียงแต่ตัวผมจะเป็นคนที่จับแบบคอกริปนะครับแล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยจับแบบรีแลกซ์คอกริปด้วยซ้ำจะแบบเป็นสายเล่นเกมชิลๆหรือว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายผมรู้สึกว่าเวลาจับแบบรีแลกซ์คอนะครับผมจะมีพื้นที่บริเวณตรงเนี้ยเยอะพอสมควรนะครับมันทำให้เวลาเราจะเคลื่อนเป้าขึ้นลงรู้สึกว่ามันมีพื้นที่ในการขยับนิดนึงนะครับรูปทรงค่อนข้างโอเคนะผมรู้สึกว่ามันเป็นทรงมือขวาที่ใครๆก็น่าจะจับได้เพียงแต่อยากจะเน้นนิดนึงนะครับตัวเมาส์มันมีความอ้วนพอสมควรนะครับมีความอ้วนพอสมควรความกว้างบริเวณตรงเนี้ยบริเวณที่จับเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะมีความกว้างพอสมควรถ้าเกิดใครที่มือเล็กผมคิดว่าก็อาจจะไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะสำหรับตัวนี้พื้นผิวครับก็น่าจะเหมือนกับรุ่นพี่ของเขานะครับเจ้า F1 นะครับเขาจะเรียกว่าเป็น Eye Coating นะครับก็เป็นผิวที่ค่อนข้างฝืดพอสมควรนะครับแล้วก็เวลามือเหงื่อออกเวลาจับตัวเมาส์ไม่เหนียวนะครับอันนี้บอกเลยตัวเมาส์ไม่เหนียวการเคลือบนี่ค่อนข้างโอเคมากแล้วก็ฝืดมากนะครับด้านล่างตัวเมาส์มันมีความเรียบมากเลยมันไม่มีโลโก้ไม่มีคำอะไรเลยนะครับมีเพียงแค่สวิตช์เปิดปิดแล้วก็สวิตช์ปรับเปลี่ยน DPI นะครับแล้วก็ฟีดเมาส์3จุดก็ไม่ลื่นมากฟีดเมาส์ไม่ลื่นมากฟีดเมาส์ดูจะเป็นฟีดคอนโทรลนะครับ
พาร์ทสำคัญนะผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของรูปทรงนะครับตัวแรกที่ผมจะเปรียบเทียบคือเจ้า WL Mouse Source X นะครับอันนี้ผมขอแจ้งข่าวคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับเมาส์ทั้ง2ตัวนี้ครับทั้งเจ้า ATK Z1 นะครับแล้วก็ WL Mouse Source X นะครับร้าน Chemolec จะเป็นคนนำเข้ามานะครับเพื่อนๆสามารถหาซื้อราคาศูนย์ไทยได้นะครับเร็วๆนี้รอติดตามแล้วกันแล้วก็รู้สึกว่าเจ้า Source X เนี่ยจะมีขายแล้วนะทั้ง6สีเลยยังไงเพื่อนๆลองเข้าไปดูที่ร้านของ Chemolec แล้วกันนะครับโอเคเรื่องของรูปทรงผมรู้สึกว่า2ตัวเนี่ยมีฟีลลิ่งมีความใกล้เคียงกันคือมันเป็นเมาส์ที่ดูไม่เล็กอ่ะมีความอ้วนๆหน่อยนะครับเรื่องของสัดส่วนอะไรต่างๆเรื่องของรูปทรงค่อนข้างไปในทางเดียวกันนะครับเพื่อนๆลองดูพื้นที่ใต้เมาส์นะครับมาดูลายเส้นจาก Euroshape ครับสังเกตว่าความยาวเท่ากันคือ123มิลนะครับความกว้างเท่ากันคือ67มิลนะครับส่วนสูงเท่ากันคือ42มิลนะครับถ้าเกิดเราดูลายเส้นจาก Euroshape จะสังเกตว่ามันเป็นทรงเดียวกันเลยเป็นเส้นเดียวกันเลยผมจะพูดได้ไหมว่า2ตัวนี้มีรูปทรงเหมือนกันก็อาจจะพูดได้นะครับฟีลลิ่งการจับผมรู้สึกว่าผมชอบSource Xมากกว่านะผมรู้สึกว่าSource Xเนี่ยบริเวณคลิกนึงเนี่ยมันจะมีความเว้าเข้ากับนิ้วเรานะครับต่างกับเจ้า Z1 มันจะเป็นพลาสติกแบนๆไปเลยมันไม่ได้มีความเว้าอะไรมากมายผมรู้สึกว่าSource Xจะมีความเว้ามากกว่าชอบสวิตช์คลิกของ Source X มากกว่าแล้วก็Source X เขาเป็นเมาส์แมกนีเซียมนะครับตัวนี้จะเป็นเมาส์แบบพลาสติกธรรมดาฟีลลิ่งการคลิกผมบอกเลยว่า Z1 ดีกว่า Z1 ใช้แรงในการกดน้อยกว่าตัวนี้ครับมันเป็นเมาส์แมกนีเซียมนะครับแล้วก็สวิตช์น่าจะเป็น Omron Optical นะรู้สึกว่าใช้แรงในการกดมากกว่าการคลิกชอบ Z1 มากกว่าแต่ส่วนของการออกแบบสวิตช์ชอบ Source X มากกว่าครับตัวต่อไปที่ผมนึกถึงตั้งแต่แรกเลยนะครับคือ X-Lite VT ES นะครับตัวนี้เป็นเวอร์ชัน ES เวอร์ชันตัวท็อปนะครับผมรู้สึกว่า2ตัวเนี่ยมันมีฟีลลิ่งในการจับคล้ายๆกันเลยนะครับรู้สึกอย่างนั้นสัมผัสแรกอะตอนที่ผมจับ Z1 ผมรู้สึกว่ามีความคล้ายกับ X-Lite ES ที่เรามีมากก็ลองมาเปรียบเทียบนะครับลายเส้นจาก Euroshape สังเกตว่าสัดส่วนต่างกัน1มิลผมถือว่าไม่ต่างนะครับผมรู้สึกว่าเจ้า X-Lite ตัวเนี้ยจะมีความคล้าย Z1 มากกว่า Source X อีกนะเพื่อนๆเห็นเจ้า Z1 ครั้งแรกนึกถึงตัวไหนครับแน่นอนครับ Lamsu Fanatic Thorn นะครับสีเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับน่าจะเขาเรียกว่า Copy หรือเปล่าหรือว่าเป็นแรงบันดาลใจนะครับแต่ถ้ามองในเรื่องของรูปทรงครับ2ตัวนี้ไม่เหมือนกันเลยนะครับตามภาพจาก Euroshape จะสังเกตว่าเจ้าทอนเนี่ยจะมีความสั้นกว่าพอสมควรนะครับแล้วก็จุดคลิกเตี้ยกว่านะครับผมรู้สึกว่าเจ้าทอนมันจะมีส่วนท้ายที่สัมผัสกับอุ้งมือเราเยอะเกินไปหน่อยเพื่อนๆมองแล้วเพื่อนๆเห็นความแตกต่างไหมผมรู้สึกว่าเจ้าทอนตัวนี้นะเจ้าทอนจะมีส่วนท้ายที่อ้วนอวบกว่ามันจะมีความเข้ากับอุ้งมือเราพอสมควรแต่ถ้าถามความชอบนะผมชอบ Z1 มากกว่าเจ้า Z1 ตัวนี้ครับมี2เวอร์ชันนะครับก็คือเวอร์ชัน Pro Max กับเวอร์ชัน Ultra ตัวที่ผมรีวิวอยู่นี้นะครับเพื่อนๆอาจจะมีคำถามว่า2ตัวนี้มีความแตกต่างยังไงครับอย่างแรกเลยคือเรื่องของเซ็นเซอร์ครับเวอร์ชัน Pro Max ใช้เป็น PixArt 3950 ตัวปกตินะครับแล้วก็เวอร์ชัน Ultra เป็น PixArt 3950 Ultra นะครับซึ่งมันจะแตกต่างกันเรื่องของ DPI สูงสุดแล้วก็สเต็ปการปรับ DPI นะครับแล้วก็การตั้งค่า Level of Distance เดี๋ยวผมจะเล่าตอนหลังแล้วกันนอกนั้นครับเหมือนกันหมดเลยนะครับเรื่องของ Polling Rate ครับสามารถรับได้สูงสุดที่ 8,000 เรื่องของแบตนะครับ500 มิลลิแอมป์ใช้ได้อยู่ที่160ชั่วโมงเท่ากันนะครับทั้ง2ตัว PixArt 3950สามารถตั้งค่า DPI ได้ที่30ถึง 36,000 นะครับซึ่งผมก็คิดว่ามันก็เป็นความสามารถที่เกินความจำเป็นอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะคือส่วนตัวผมจะเป็นคนที่ใช้800ตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรหรือว่าจอขนาดเท่าไหร่ผมก็ใช้แค่800นะครับการที่มี DPI สูงผมก็แอบไม่เห็นด้วยนะครับที่เขาจะสร้างเทคโนโลยีตรงนี้มาเกินความจำเป็นไปหน่อยนะครับส่วนเวอร์ชัน3950 Ultra ครับก็สามารถปรับได้ที่10ถึง 42,000 นะครับแล้วก็3950ตัวปกติสามารถปรับเพิ่มได้ทีละ50นะครับก็คือ800 850นะครับแต่เวอร์ชัน Ultra เนี่ยจะปรับได้ทีละ10นะครับก็คือ800 810 820ประมาณนี้นะครับซึ่งก็ไม่ได้ใช้ส่วนนี้เหมือนกันนะครับอีกหนึ่งสิ่งครับคือเรื่องของ Level of Distance ครับเวอร์ชันปกติเนี่ยสามารถตั้งค่าได้3ค่านะครับ 0.71แล้วก็2มิลนะครับส่วนเวอร์ชัน Ultra เนี่ยสามารถปรับได้ประมาณ11สเต็ปนะครับก็คือ 0.7 0.8 0.9 อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 1.7 ซึ่งสำหรับตัวผมนะผมก็ใช้แค่ 1.0 ค่าเดียวตรงนี้ก็เกินความจำเป็นสำหรับผมเหมือนกันแต่สำหรับเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆปรับละเอียดก็อาจจะเห็นประโยชน์ตรงนี้ก็ได้เพียงแต่ตัวผมไม่เห็นประโยชน์ตรงนี้นะครับ
ส่วนเรื่องของสวิตช์คลิกครับในตอนนี้นะณปัจจุบันครับผมให้ Omron Optical เป็นอันดับหนึ่งที่ผมชอบมากคือมันจะเป็นสวิตช์ที่มีความดิดเด้งสูงมากๆคือกดปุ๊บเด้งปั๊บกดปุ๊บเด้งปั๊บมันจะค่อนข้างต้านนิ้วเราพอสมควรแล้วก็ใช้แรงในการกดไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแน่นอนครับ ATK เนี่ยเขาจะใช้เป็น Omron Optical มันก็จะเหมือนตัวที่เราเคยรีวิวครับเจ้า F1 เจ้า X1 ฟีลลิ่งเหมือนกันหมดเลยนะครับฟีลลิ่งเดียวกันฟีลลิ่งประมาณนี้ผมชอบนะตอนนี้ Omron Optical อ่ะน่าจะเป็นสวิตช์อันดับหนึ่งที่ผมชอบแล้วขอเปรียบเทียบกับตัวอื่นๆครับตัวนี้เป็น Dedicator Hyperspeed นะครับเป็น Dedicator Mini ตัวนี้ก็เป็น Optical แต่เป็น Optical ของ Razer นะครับตัวนี้ครับ Pulsar ก็เป็น Optical เหมือนกันตัวนี้จะมีความเงียบๆกว่าเนอะประมาณนี้ครับส่วนการตั้งค่าครับเมาส์ในยุคนี้เขาไม่ลงซอฟต์แวร์ในเครื่องกันแล้วนะครับตัวนี้สามารถตั้งค่าผ่านเว็บได้ให้เพื่อนๆเข้าไปที่เว็บไซต์ hub.atk.pro นะครับพอเข้ามากดปุ่มแดงตรงนี้นะครับกดเข้ามาแล้วกดปุ่มแดงอีกที่นึงก็คลิกตรงนี้ครับเชื่อมต่อกับ Dongle 8K นะครับเขาจะเชื่อมต่อมาจากโรงงานแล้วนะถ้าเกิดเพื่อนๆใช้แล้วมันไม่ติดก็เพื่อนๆอาจจะต้องไปแพลในซอฟต์แวร์ก่อนแต่ปกติอ่ะมันจะเชื่อมกับโรงงานมาแล้วนะฮะแล้วกด access setting ครับนี่ด้านขวาบนปริมาณแบตนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นเรื่องของการตั้งค่าคีย์ต่างๆเอาจริงๆนะซอฟต์แวร์มันเหมือนกับพวกรุ่นพี่เขาอะ X1 F1 นะครับหรือว่าเราจะพูดได้ว่าเมาส์จีนส่วนมากมันเป็นหน้าตาประมาณนี้หมดเลยนะครับ DPI setting ครับสามารถเพิ่มได้ทีละ10เห็นไหม820 830 890อะไรประมาณนี้นะครับแต่ส่วนตัวผมใช้ที่800ตลอดกาลนะครับ Performance setting ครับนี่ polling rate สูงสุดที่ 8,000 นะครับโอเคเรากดที่ 8,000 เลยนะครับนี่เพื่อนๆเห็นไหมถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ที่ 8,000 นะครับคอมของเพื่อนๆควรจะต้องมีสเปคที่สูงนิดนึงนะครับเพื่อให้เฟรมเรทมันไม่ดรอปนะครับแล้วก็สามารถใช้ประสิทธิภาพการรับส่งสัญญาณได้ที่ 8,000 เฮิร์ตซ์ได้เต็มที่นะครับก็อันนี้เขาบอกสเปคเลยนะถ้าเกิดเพื่อนๆมีสเปคไม่ถึงนี้ก็ไม่แนะนำให้ใช้ 8,000 นะครับใช้ 1,000 ก็ยิงหัวแตกได้หมดอันนี้แนะนำเลยนะครับแล้วก็จอครับที่สำคัญจอ240 เฮิร์ตซ์นะครับซึ่งบ้านผมก็240 เฮิร์ตซ์พอดีโอเคกดรับทราบนะครับตอนนี้เราก็จะใช้ 8,000 ได้แล้วก็ด้วยความที่เป็นเซนเซอร์เวอร์ชันอัลตร้านะครับเราสามารถปรับ Lip of Distance นะครับได้ถึง11ค่านะครับแต่ส่วนตัวผมก็ปรับที่1นะครับการประหยัดพลังงานครับ1นาทีนะครับแล้วก็ Keystroke นี่น่าจะเป็น Debug Time หรือเปล่าใช่ไหมผมก็เซตไว้ที่4นะครับตรงนี้ก็เรื่องของ motion sync นะครับสีเทาเป็นการเปิด motion sync angle snapping ripple correction แล้วก็ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น e-sport mode ก็อย่างที่เคยบอกนะครับตัวเมาส์จะกินแบตมากขึ้นแล้วก็จะมีดีเลย์ที่น้อยลงมากขึ้นอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดใครเป็นสายจริงจังก็มาติ๊กเปิดแล้วกันนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับ ultra long range mode เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของระยะการส่งสัญญาณหรือเปล่าเท่าที่อ่านนะซึ่งตรงนี้ผมก็ขออนุญาตไม่ยุ่งแล้วกันนะครับAuto Setting ครับก็เป็นเรื่องของการอัปเดตเฟิร์มแวร์แล้วก็เรื่องของ Pair Receiver ซึ่งเขาจะแพรมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวไปทดสอบ polling rate กันเหมือนเดิมครับซอฟต์แวร์จาก Razer นะครับยังไงไปลองเทสเล่นกันแล้วกันนะครับ 8,000 ไหม 6,700 ตอนนี้นะครับ 6,800 นะครับประมาณ 6,900ความรู้สึกในการใช้งานครับคือก่อนหน้านี้เราก็รีวิวเวอร์ชัน X1 เนอะที่เป็นรูปทรงเหมือน Viper แล้วก็ตัว F1 จะเป็นเมาส์เล็กๆหน่อยพอมาถึงตัวนี้ครับแน่นอน ATK ยังไม่เคยมีเมาส์ทรง ergonomic ก็ตัวนี้ครับเจ้า Z1 ก็ทำมาเพื่อรองรับกับคนที่ใช้เมาส์ทรงมือขวาสำหรับความเห็นของผมนะถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นแฟนเมาส์ทรงมือขวาเพื่อนๆควรจะต้องมีตัวนี้เพราะว่ามันเป็นการอัปเกรดที่เข้าสู่ยุคใหม่แล้วอ่ะคือใช้ polling rate สูงสุดได้ที่ 8,000 ใช้สวิตช์เป็น Omron Optical ใช้เซนเซอร์ที่เป็นเวอร์ชันอัลตร้าที่สามารถปรับอะไรได้ละเอียดแล้วก็ตัวเมาส์มีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็มีราคาที่คิดว่าเอื้อมถึงได้นะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าๆนะครับประมาณนั้นก็นั่นแหละแฟนเมาส์ทรงมือขวาควรจะต้องมีตัวนี้ติดบ้านนะครับส่วนเรื่องของรูปทรงนะครับก็อยากจะย้ำอีกครั้งนะครับว่ามันจะมีความแบบอวบๆอ้วนๆหน่อยถ้าเกิดคนที่มีมือเล็กอะถ้าคนที่มีมือไซส์เล็กอะผมคิดว่าก็อาจจะค่อนข้างเกินมือไปหน่อยนะแต่ถ้าถามว่าควรค่าต่อการลองไหมด้วยราคาด้วยคุณภาพด้วยอะไรต่างๆผมคิดว่าก็น่าหามาลองเหมือนกันนะครับอันนี้แนะนำนะครับคือตอนแรกอะที่เราเห็นเรื่องของรูปทรงใน Euro Shape อะความยาวเท่ากันความกว้างเท่ากันส่วนสูงเท่ากันนะครับแต่ถ้ามาสัมผัสกันจริงๆอะผมแอบรู้สึกว่ามันไม่เท่ากันเลยนะครับส่วนบนเพื่อนๆลองมองด้วยตาเปล่าถ้ามองอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า Source X จะมีส่วนหน้าที่แคบกว่าเพื่อนๆเห็นไหมเรื่องของความแคบผมรู้สึกว่า Source X แคบกว่าพอมองข้างล่างครับก็ยังพอมองออกเห็นไหม
X นะครับส่วนบนจะมีความแคบนะครับแล้วก็จะมีความโค้งเว้าผมคิดว่าคล้ายๆกันนะคล้ายๆกันส่วนฟีลลิ่งในการจับและการสัมผัสผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็เป็นสิ่งที่อธิบายค่อนข้างยากเหมือนกันแต่ผมขอสรุปในความเข้าใจของผมแล้วกันนะผมมีความรู้สึกว่าเจ้า Z1 จะมีความอ้วนและมีความกว้างกว่านิดๆนะครับส่วนเจ้า X จะมีความอ้วนแต่ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่แตกต่างกันถึงแม้ลายเส้นจากโรเชฟมันจะเท่ากันเดะๆเลยแต่ฟีลลิ่งในการจับฟีลลิ่งการสัมผัสจริงๆค่อนข้างมีความต่างครับแล้วก็อย่างที่บอกสวิตช์เห็นไหมสวิตช์มีความต่างกันนิดๆนะครับX จะมีความเข้ารูปมากกว่าประมาณนี้นะครับเรื่องของน้ำหนักเหมือนกันทั้ง2ตัวนี้น่าจะหนักต่างกันประมาณ9 กรัมนะครับก็รู้สึกได้เพียงแต่ว่าถ้าใครไม่ชอบเมาส์ที่เบาเกินไปก็ Z1 เนอะแต่ถ้าใครที่เป็นสายเมาส์ทรงมือขวาแล้วก็อยากได้เมาส์เบาๆก็ X ดีกว่าแล้วก็อย่าลืมครับ2ตัวนี้จะมีขายที่ร้าน Chemolac แล้วนะครับยังไงลองเข้าไปสอบถามทาง Chemolac แล้วกันครับประมาณนี้แล้วก็เอาไปลองใช้งานมานะครับช่วงนี้ก็ค่อนข้างติดเกมเหมือนกันมีทั้ง Deadlock นะครับมีทั้งพวก Call of Duty ตอนนี้ก็เล่นเกมมากกว่าทำคลิปอีกตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาในการใช้งานครับเล่นมาตอนนี้น่าจะประมาณ 30-40 ชั่วโมงไม่เจอปัญหาเลยนะครับเรื่องของการส่งสัญญาณอะไรต่างๆตัวเมาส์ทำงานได้ค่อนข้างดีผมพูดอย่างนี้ดีกว่าคือมันค่อนข้างที่จะเกินราคาเหมือนกันคือเพื่อนๆจ่ายประมาณนี้นะครับแต่เพื่อนๆได้ประสิทธิภาพที่ผมคิดว่ามันมากกว่านะครับแล้วก็แบรนด์ EDK ครับร้าน Chemolac จะเป็นคนนำเข้ามาขายนะครับเขาจะมีให้เลือกนะครับทั้งแบบประกันศูนย์กับไม่ประกันศูนย์นะครับแบบไม่ประกันศูนย์ก็จะมีราคาที่เท่ากับร้านจีนที่เราเคยสั่งกันเลยนะครับแล้วก็ส่ง2 วันถึงนะครับพูดง่ายๆถ้าเกิดเพื่อนๆจะซื้อเมาส์จากจีนนะครับซื้อที่ Chemolac จะดีกว่าเร็วกว่านะครับแล้วก็อีกตัวนะครับเมาส์ซอสเองนะครับจาก WL Mouse ตัวนี้มีวางขายแล้วนะครับที่ Chemolac นะครับมาพร้อมกันทั้ง6สีเลยยังไงเพื่อนๆลองเข้าไปดูก่อนละกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะมีรีวิวเมาส์ตัวนี้ด้วยยังไงอยากให้เพื่อนๆเราติดตามกันนะครับจะมาเปรียบเทียบว่ามันมีความสามารถยังไงเมาส์ตัวนี้ผมมีเรื่องที่จะเล่าหลายเรื่องเหมือนกันนะครับประมาณนี้เพื่อนๆมีคำถามอะไรหรือว่าอยากจะแชร์อะไรนะครับพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับเจอกันกับคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ